เราเป็นนักมวยเราเป็นนักกีฬาสิ่งสำคัญคือระเบียบวินัยอุปสรรคของนักมวยมันมีหลายอย่างครับบางคนก็ครอบครัวบางคนก็เกเรติดสาวติดเที่ยวแม้กระทั่งติดยาเส้นทางของแต่ละคนมันไม่เหมือนกันอันนี้คือนิยามความเป็นมืออาชีพของนักมวยครับเริ่มชกมวยก็เห็นพี่ๆญาติครับก็ซ้อมมวยกันแล้วก็ตัวผมเองก็เห็นก็ไปเล่นนะครับยังไม่ได้ชกมวยครับก็คือไปเล่นไปดูไปหยอกกับเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับพอดีตากับยายก็พาไปดูเนี่ยไปเล่นเราก็ถามว่าชกไหมก็ชกก็ขึ้นชกกลางคืนมานั้นนะครับก็คือไปประกบคู่ตอนเช้าเปรียบมวยเมื่อก่อนเปรียบมวยก็ตอนคืนก็ชกก็ชกครับแล้วก็ชนะสมัยนั้นก็ไม่เป็นมวยครับแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนก็เรียกว่ายน้ำก็ใส่ว่ายน้ำอย่างเดียวก็ไปอย่างเดียวเลยทั้ง3ยก แค่นั้นเลยไม่มีอาวุธอื่นเลยครับพอชนะมาก็ดีใจครับดีใจเพราะว่ามันเป็นชีวิตวัยเด็กที่หาเงินได้ตอนนั้นค่าตัวผมตอนนั้น150 บาทสมัยก่อนเนี่ยงานวัดมันก็ที่ไหนมีงานวัดก็มีมวยเนาะไม่ว่างานอะไรก็มีมวยสมัยก่อนเห็นก็ชกผมก็มุดไปดูไม่มีตังค์ซื้อบัตรเขาหรอกก็มุดไปดูนี่แหละมุดไปดูผมว่าชอบมวยอยู่แล้ว แต่ว่าไม่รู้จะไปสมัครยังไงงั้นเลยเขาก็ผมเห็นฮอทดอกแล้วผมอยากกินแล้วก็ผมก็ไม่มีตังค์ผมเลยไปขึ้นไปเปรียบมวยขึ้นไปก็ไม่รู้ว่าการสู้อย่างเดียวขึ้นไปก็ว่ายน้ำอย่างเดียวขึ้นไปก็เดินตุ่มๆอย่างเดียวเมื่อก่อนมันชกมีที่ชกตลอดครับก็เลยคิดว่าชอบด้วยหาเงินได้ด้วยด้วยทางที่ว่าครอบครัวยากจนด้วยก็ได้เงินตรงนี้มาจุนเจือครับหลังจากนั้นก็เริ่มอยากเริ่มซ้อมแล้วก็เริ่มแบบดูพี่ๆเขาเริ่มเรียนรู้จากพี่ๆก็คอยช่วยสอนบ้างอะไรบ้างจากแบบเราเคยตักน้ำให้พี่ๆนวดพี่ๆก็แบบพอเราเห็นแล้วเราก็เลยแบบอยากเป็นแบบนี้บ้างมันก็เป็นความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยเราหาตังค์ได้โดยการชกมวยอะไรประมาณเนี้ยตอนนี้ผมก็ที่ไหนมีงานวัดมีงานเปรียบฟังข่าวเขาก็พยายามนั่งรถ2 แถวไปนั่งรถเมล์ไปอะไรไปไม่ว่าวัดไหนอะไรไหนแล้วก็พยายามเขาเปรียบกันวันไหนพยายามถามเพื่อนถามอะไรเรารู้ว่าพี่เราเนี่ยชอบมวยอยากให้เราเป็นนักมวยเพราะพี่ชายผมก้องธรณีนี่เขาเป็นนักมวยก่อนผมมาประมาณปีกว่าพอเขาต่อยมวยปั๊บเขาก็ออกจากบ้านไปอยู่พัทยาไปซ้อมมวยอยู่พัทยาเลยวังจันทร์น้อยฝ่ายแดงนะครับก้องธรณีก็ฝ่ายน้ำเงินยกนี้เป็นยกที่1ครับเตะขาเป็นจุดอ่อนนะคุณวรวุฒินะครับตีได้ไหมตีไม่ได้ตีได้ไหมตีได้ไหมครับสนุกเลยครับได้ครับแฟนเฮทั้งสนามตีแฟนเฮทั้งสนามตีขวาเจ็บนะฮะคุณวรวุฒิครับรู้สึกว่า เราไม่ได้ชอบแต่ถ้าเราไม่ซ้อมเราก็โดนพี่ชายตี
อย่างสมัยก่อนบ้านผมเนี่ยอย่างพี่ชายเวลาเขาหยุดน้ำทีนึงเขาก็จะกลับมาบ้าน10 วันเพื่อนๆจะมาที่บ้านเพื่อนพี่ชายเนี่ยจะมาอยู่ที่บ้าน10 กว่าคน20 คนก็จะมาอยู่ที่บ้านพอตกเย็นก็จับเด็กต่อยกันมึงชนะเอาไป5 บาทมึงแพ้เอาไป3 บาทแต่เราเนี่ยเป็นคนในบ้านพอถึงเวลาต่อยเนี่ยเราก็ต้องออกนอกบ้านแล้วไปเล่นที่อื่นแล้วเพราะถ้าเราอยู่เดี๋ยวเราโดนจับต่อยกับเพื่อนๆอีกพอเราออกไปเดี๋ยวพี่ชายก็ต้องไปตามกลับมาตีก่อนด้วยนะถึงจะให้กลับมานะต้องตีก่อนเหมือนเราหนีไปอยู่บ้านเพื่อนนั่นแหละมันก็เลยปลูกฝังมาเรื่อยเราโดนต่อยมวยเพราะโดนบังคับอัจฉริยะอีกหนึ่งท่านสามารถพยัคฆ์อรุณแชมป์เป็นโลกที่ยิ่งใหญ่โอ้โอ้โหอัปเปอร์คัตโอ้โหคุณสุรพลครับนาทีทองไว้หรือเปล่าครับดูกรรมการพันเอกวินิจวงศ์สินวิเศษหนึ่งในจำนวนสุดยอดของกรรมการของลุมพินีดูประชาชนคนดูชกต่อครับชกดูถีบลอยไปทั้งตัวเลยถ้าไม่มีเชือกตกไปเวทีไกลๆเอาอีกครั้งหนึ่งกระเด็นไปดูหมัดคมนะครับโอ้โหโลกโอ้โหไม่ไหวฮุกซ้ายฮุกขวาแต่ละหมัดเต็มเข้าคางหมดครับตาค้างเลยนี่พูดถึงมวยอาชีพเนี่ยมันต่อยครั้งแรกมันได้ตังค์มาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอาชีพแล้วตอนนั้นเราไม่ได้คิดอะไรไอ้ได้เงิน40 บาทเนี่ยเราดีใจแล้วสมัยนั้นผมยังไม่รู้ว่าถ้าผมไม่ต่อยมวยผมก็คงน่าจะเป็นพวกช่างไดนาโมหรือช่างกึ่งหรือไม่ก็ไปเป็นประมงเพราะบ้านผมอาชีพทำประมงกันหมดมืออาชีพคือการทำอะไรก็แล้วแต่ได้เงินนั่นคือการเลี้ยงชีพนั่นคือมืออาชีพด้วยความที่นักมวยแต่ละคนที่เป็นนักมวยกันมาพื้นฐานมาจากครอบครัวไม่ได้มีฐานะมากมายซึ่งครอบครัวเป็นหนึ่งปัจจัยเลยที่ทำให้เป็นทุกวันนี้ได้รู้สึกว่าตอนแข่งมวยไทยรักย่านั่นแหละครับรู้สึกว่าเป็นมืออาชีพขึ้นมาจากเวทีมวยบูทรที่เราแบบชกมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างนี้ครับรู้สึกว่ามาถึงแบบเข้าวงการมวยไทยรักย่ามาเรามีความเป็นมืออาชีพมากขึ้นเขาก็สอนอะไรเราหลายๆอย่างจากค่าตัวที่เราได้200 300หรือ100อยู่ตอนที่เราอยู่บ้านอันนี้ค่าตัวเริ่ม 1,000 2,000 3,000 ยิ่งเราชนะบางไฟได้เป็นเกือบหมื่นไม่เคยแบบว่าได้เงินหมื่นแล้วแบบอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มแบบเอาละกูจะเอาทางนี้แหละกูจะต่อยมวยเป็นอาชีพนี่แหละแสนชัยเจอกับเพชรบุญชูนะครับก็ยังน่าดูเหมือนเดิมครับฟันศอกขวาครับอ้าวแม่มีแผลหรือยังครับทางด้านของแสนชัยครับแม่โดนศอกไปเยอะเอาถีบหน้าครับเพชรบุญชูพอแตกแล้วครับแตกแล้วครับอย่างนี้ครับแสนชัยครับกำปั้นซ้ายครับแสนชัยถีบขวาครับต้องบอกว่าอย่างสำหรับพี่โชคดีที่ว่าพี่มาอยู่ค่ายที่ดีพ่อที่เป็นเจ้าของค่ายเขารักมวยรักนักมวยดูแลนักมวยดีแล้วก็อยู่แบบครอบครัวถ้าถือว่าเป็นมวยอาชีพคือมันต้องอยู่ในระเบียบรู้ตัวเองว่าเฮ้ยเนี่ยเราจะต่อยไฟหน้าเนี่ยเราต้องซ้อมยังไงดูแลตัวเองยังไงต้องบอกว่าแต่ละค่ายแต่ละยิมเทคนิคการซ้อมไม่ได้หนีกันมากหรอกแต่ตารางซ้อมไม่เหมือนกันผมอาจจะวางตารางเป็นอาทิตย์วันนี้ทำวันนี้วันนี้ทำวันนี้คือตารางผมต้องเป๊ะแล้วทำให้ต่อเนื่องใน24 ชั่วโมงใน1 วันเนี่ยส่วนมากผมก็ยังตื่นมาเงี้ยผมก็แบบบางวันก็กินกาแฟแล้วก็ไปวิ่งวิ่งสำคัญที่สุดครับของนักมวยทุกคนต่อให้ซ้อมหนักแต่ถ้าขาดวิ่งนี่มันเตะไม่ขึ้นแน่นอนมันไม่มีแรงสภาพร่างกายไม่พร้อมแน่นอน
มัยผมนั่นวิ่งกันตั้งตีห้าครึ่งวิ่งกลับมาซ้อมมวยเสร็จกินข้าวก็นอนประมาณสัก10 โมงนี่ก็ต้องนอนพักกันแล้วซ้อมเสร็จก็อาจจะเป็นพักผ่อนส่วนมากก็จะแบบดูหนังดูอะไรแต่ว่าถ้าแบบบางครั้งเราอยากซ้อมตอนเย็นเราอยากเอามาปรับตอนเย็นอย่างเงี้ยผมก็จะดูคลิปคู่ต่อสู้ก่อนดูให้มันจำแล้วก็เอามาแก้ไขที่เวลาที่ผมซ้อมก็อย่างที่บอกมาโดดเชือกเสร็จพันมือเล่นลมถ้าจันทร์พุธศุกร์มันต้องลงรวมเล่นลมเสร็จก็ต้องไปลงรวม 4-5 ยกแล้วก็มากระโดดเชือกประมาณ15 นาทีนะครับชกกระสอบไปอีกมันจะเป็นส่วนมากจะเป็นรายการนะครับพี่บางทีถ้า3 ยกแล้วก็ชก3 ยกถ้า5 ยกแล้วก็ชกกระสอบ5 ยกแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปเตะเป้าเสริมอีก3 ยกเป้าหมัดอีก2 ยกครับหลังจากนั้นก็อาจจะมีปั้มมีเล่นเชิงบ้างครับด้วยสภาพร่างกายของผู้หญิงนะคะมันก็ยากกว่าผู้ชายนิดนึงแต่ว่าด้วยที่หนูชอบเล่นกีฬาอยู่แล้วด้วยค่ะร่างกายก็ดีในระดับหนึ่งแต่ก็ต้องมาซ้อมมาเรียนรู้เพิ่มเติมอีกเยอะเลยค่ะแต่ละไฟท์ที่ชกก็ต้องมีความเหนื่อยมันเหนื่อยมันเจ็บอยู่แล้วเราก็ต้องมาคิดว่าเราต้องซ้อมหนักกว่านี้นะถ้าขนาดนี้เรายังเหนื่อยขนาดนี้ถ้าสมมติว่าเจอแข่งกว่านี้เราจะทำยังไงมันก็ต้องเริ่มไปเรื่อยๆทำร่างกายเพราะร่างกายพี่ก็เร่งไปเรื่อยๆแล้วก็แก้ทางคู่ต่อสู้อะไรประมาณเนี้ยแก้เกมแก้อะไรเงี้ยทวนเชิงทวนอะไรและแก้จังหวะอย่างเราซุปเปอร์บอลต่อยมวยซ้ายเราก็จับเป้าแล้วก็ยืนกาดซ้ายทั้งที่เราก็เป็นมวยขวายืนให้เขาชินกับคู่ชกข้างซ้ายอะไรประมาณเนี้ยมันต่างจากแบบแรกๆที่เราแบบเหมือนเล่นเราแบบไม่ได้แบบยึดเป็นหลักอะไรเงี้ยครับแต่พอมาจริงจังแล้วมันต้องแบบการนอนการพักผ่อนเพราะว่าเมื่อก่อนผมเรียนด้วยต้องแบบขับรถไปเองไปโรงเรียนเองอะไรเองเนี้ยต้องระวังเพราะว่านักมวยแบบว่ากับยานพาหนะหรือว่ามอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยก็แบบมันอันตรายในช่วง1 เดือนก่อนที่จะชกนี่ก็เราก็จะเว้นระยะห่างประมาณ1 อาทิตย์เราก็จะพักแค่1 วันครับส่วนช่วง10 วันสุดท้ายหรือว่า2 สัปดาห์สุดท้ายนี่คือเราจะซ้อมทุกวันเลยครับพี่ไม่มีพักซ้อมทุกวันนักมวยมันอุปสรรคเยอะด้วยเดี๋ยวเจ็บนู่นเดี๋ยวเจ็บนี่จากการฟิตซ้อมบ้างจากป่วยบ้างอะไรบ้างมันหลายอย่างองค์ประกอบหลายอย่างวิชาการกีฬามาแบบมันแบบไฮเทคมากเลยสมัยผมมันไม่มีถ้าผมมีผมก็มันมาช่วยเรื่องศักยภาพของร่างกายได้เยอะจริงๆจริงๆมันเป็นเรื่องดีกับตัวผมเองนะเป็นเรื่องดีกับตัวที่แบบได้วิทยาศาสตร์เข้ามาช่วยมันก็ได้มีอะไรแปลกใหม่ได้ความคล่องตัวได้แบบอย่างเมื่อก่อนก็จะมีแบบวิ่งสปีดยาวก็มีแบบไม่ได้ผลเลยอะไรเงี้ยคือเอาหนักไว้ก่อนเอาแบบปล้ำอย่างเงี้ยปล้ำกันก็แบบเอาหนักไว้ก่อนเนี้ยแล้วทุกวันนี้มันแบบมียืดหยุ่นมันก็เป็นความรู้ที่ว่าเราไม่รู้เราเป็นเทรนเนอร์อาจจะยุคก่อนแต่เรามายุคนี้แล้วก็ต้องยอมรับเพื่อมาพัฒนานักมวยนักกีฬาที่เราดูแลอยู่ในเรื่องของทางด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยทางเราก็มีการมุ่งเน้นก็คือในเรื่องของการชั่งน้ำหนักนะฮะก่อนแข่งขัน1 วันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อที่จะป้องกันไม่ให้นักกีฬามีการที่จะหมดแรงนะฮะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยเรามีการแข่งขันเนี่ยเราจะมีการชั่งน้ำหนักช่วงเช้าแล้วก็มีการมาต่อยแข่งกันช่วงบ่ายหรือช่วงเย็นนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยทางการกีฬามวยมองเห็นแล้วว่านักกีฬาเนี่ยพอขึ้นชกแบบนี้นักกีฬาการรีคัฟเวอรี่ร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะได้ทันท่วงทีซ้อมหนักก็ซ้อมหนักทุกวันอยู่แล้วแต่ละค่ายเทรนเนอร์ก็มีหน้าที่ซ้อมให้นักมวยเทรนเนอร์มีหน้าที่คุมให้ซ้อมนักมวยซ้อมตามโปรแกรมทีนี้นักมวยจะจัดการตัวเองยังไงถ้าไม่พักผ่อนร่างกายก็ปรับสภาพไม่ทันบางคนซ้อมเสร็จไปเดินห้างดูหนังกับสาวไปนู่นนี่นั่นทุกอย่าง
นักมวยถ้าไม่ได้พักผ่อนต่อให้ซ้อมหนักแค่ไหน มีผลกับการชกแน่นอนครับ นักมวยเก่งๆดังๆสมัยก่อนต่อยมาเที่ยวหมด เพราะเงินมันหาง่ายเดี๋ยวกูต่อยใหม่กูก็ได้อีก พอสังขารไม่มีแล้วทีนี้มันหาไม่ได้แล้วไงไอ้เงินเก็บก็ไม่มีอะไรก็ไม่มีมันก็เลยลำบากกัน อย่างผมตอนเป็นวัยรุ่นใช่ไหมผมชกเสร็จผมก็ไปเที่ยวเตะเที่ยวอะไรกินเหล้าเมายาเหมือนเด็กๆทั่วไปเหมือนวัยรุ่นทั่วไปแต่พอมันโตมาอย่างนิดนึงมันก็จะรู้ว่าสิ่งนี้มันไม่ดีนะตัดออกไปเพราะถ้าเราอยากจะยังอยู่ตรงนี้เราก็ต้องตัดออกไปให้หมดตอนที่เหลิงอ่ะไม่รู้ตัวว่าเหลิงแต่มีคนเตือนเฮ้ยมึงไม่เหมือนเดิมนะเสี่ยจะเตือนมาตลอดว่ามึงไม่เหมือนเดิมนะมึงทำตัวมาไม่เหมือนที่มึงมานี่เลยมึงขยันมึงอะไรตอนนี้มึงไม่เหมือนเดิมเลยก็ถึงขั้นเรียกพ่อกับแม่มาคุยว่าสแตมไม่เหมือนเดิมแล้วนะแค่บอกเอาไว้ว่าสแตมไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเก่าแล้วก็ตรงตามนั้นก็คือไม่เหมือนเดิมขี้เกียจซ้อมมีความรักคิดว่าตัวเองโอเคซ้อมขนาดนี้ไม่มีใครเก่งแล้วก็ไม่ใช่เพราะว่าจากที่บอกคู่ต่อยเราต้องซ้อมมากกว่าเราถ้าเขาจะมาเอาของเราฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่เหลิงแล้วก็ทำให้ตัวเองเสียใจมากที่สุดแล้วก็ทำให้คนข้างหลังอย่างเช่นพ่อกับแม่เสียใจมากๆอย่างเช่นแบบว่าอันนี้ประสบการณ์จริงๆเลยก็แบบเหมือนกับเรามีรายการจะชกแล้วแต่ว่าเราไม่พักผ่อนเราซ้อมเที่ยวเงี้ยก็มีแต่ว่าเราจะดึงในจุดที่เราไปทำเงี้ยกลับมาคืนให้มาอยู่ในกรอบของเราคืนให้ได้เงี้ยส่วนมากผมก็เคยมีครับมีแบบทะเลทลายไปนิดนึงแต่ว่าผมจะดึงตัวเองกลับมาอยู่ที่ผมเป็นเงี้ยก็เลยกลับมาคิดใหม่เพราะว่าเรามาถึงจุดนี้ได้กว่าเราจะมาถึงจุดนี้ได้เราขาดวินัยไม่ได้ครับมันจะมีเหตุการณ์ที่แบบว่าเราขาดวินัยไปโดยแบบเราไม่ทำตามที่เราซ้อมเราตั้งหลักเกณฑ์ไว้เราต้องซ้อมเราต้องอยู่ที่ประมาณนี้แต่มันก็จะมีอยู่2 ไฟที่แบบว่าเราทำไม่ได้เพราะเราขาดวินัยไฟนั้นก็ทำให้เราเสียโอกาสครับอย่างล่าสุดเลยก็รถถังไงแต่ไฟนั้นมันมีเหตุจำเป็นด้วยอะไรด้วยไงครับก็เลยแบบพลาดเยอะแล้วก็แบบมันก็เสียโอกาสในการชิงแชมป์ของผมด้วยไฟนั้นครับก็ก่อนอื่นต้องขอโทษทางแฟนมวยทุกคนก่อนครับว่าตัวผมเองก็ทำน้ำหนักไม่ผ่านเกณฑ์แล้วก็ต้องขอโทษทางด้านทีมงานของรถถังของน้องรถถังด้วยครับที่ไม่สามารถทำน้ำหนักลงไปในเวทที่ตัวเองชกได้เลยทำให้ไม่มีการชิงแชมป์เกิดขึ้นแต่เราก็ยังได้ชกกันและผมก็ยังเชื่อว่าจะชกให้สนุกแล้วก็เต็มที่แน่นอนยอมรับว่าเหลือแค่ประมาณ5 โล 6 โลซึ่งตัวเองคิดว่าไหวแต่พอมาทำจริงๆก็คือผมก็คุมมาเรื่อยๆวันละโลลงมาเรื่อยๆแต่มาถึงจุดที่มันไม่ไหวจริงๆก็คือมันลดไม่ลงมันวิ่งไม่ลงก็ได้พูดคุยกับทีมงานว่าผมลดยังไม่ลงอะไรเงี้ยผมขอทีมงานว่าผมจะลดลงไหมผมต้องทำไงเนี่ยแต่ว่าผมก็ทำจนถึงวินาทีสุดท้ายผมทำจนสุดแล้วก็ไม่ไหวจริงๆไม่ไหวจริงๆต้องขอโทษด้วยครับไม่ไหวจริงๆนั่นแหละครับมันเกิดจากความผิดพลาดของตัวผมเองแล้วก็คือมันมีคนด่าเยอะในไฟนั้นอ่ะตั้งแต่ทำน้ำหนักแล้วก็มีคนด่าคนโจมตีคนใดแบบหนักมากเลยนะจริงๆมันหนักมากแต่ผมไม่ค่อยใส่ใจแต่ผมก็เราก็ต้องเอาไปแก้ไขเวลาเขาด่ามันก็คือเราทำไม่ได้อ่ะครั้งล่าสุดที่แตมได้เปลี่ยนคู่ชกเปลี่ยนกติกาตอนแรกแตมได้วางกับอานิซ่าแม็กสันต่อยสเปเชียลรูทแล้วอยู่ๆต้องเปลี่ยนเพราะว่าเขาไม่ต่อยด้วยหรือเขามีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เปลี่ยนเป็นซูเปอร์เกิร์ลแอนนาน้องน้ำหนักประมาณ56เป็นสตอเวทแต่น้ำหนัก52เป็นอะตอมเวทซึ่งโปรเฟชชั่นอลที่สุดคือรับต่อยไม่อยากให้รายการเสียนั่นคือสิ่งที่แตมคิดว่านั่นคือมืออาชีพ Subalek is now in the most important spot in Muay Thai of the last 50 years. Can Rodtang capture his biggest win to date in the most anticipated Muay Thai fight
เอาละครับผู้ที่แฟนมวยทุกคนรอคอยครับผู้ในฝันซึ่งฝันมาหลายปีแล้วเป็นจริงสักทีครับลุ้นกันเลยครับยกที่1ครับอายุห่างกันแค่ปีเดียวนะครับรถถัง26ครับซุปเปอร์เล็ก27ครับต่างคนต่างแลกศอกครับพยายามจะเตะขาครับรถถังทั้งคู่มีความสนิทสนมกันพอสมควรนะครับคุณภาพล้วนๆนะครับเอาหมัด 1-2 ครับแล้วก็เตะขาครับงัดศอกมาครับรถถังครับประสานแข้งครับตัดลำตัวศอกของซุปเปอร์เล็กครับศอกของรถถังครับโอ้โหได้เลือดแล้วนะครับได้เลือดแล้วนะครับทางด้านของรถถังครับรถถังนั้นได้เลือดจากซุปเปอร์เล็กครับคุณผู้ชมครับโอ้สีผมเปลี่ยนแล้วครับสีผมเปลี่ยนแล้วครับโอ้โหกรรมการต้องขอเวลานอกให้แพทย์ขึ้นมาดูเลยครับโอ้โหจากเป็นสีเขียวนี่เป็นสีแดงแล้วครับผมครับลุยต่อครับช่วงยกที่2ครับเสียบเข่าฟันศอกครับรถถังเองก็หาจังหวะฟันเหมือนกันจังหวะเด้งตีเข่าครับเสียบเข่าแลกกับหมัดของรถถังครับโอ้โหรถถังศอกครับโอ้โหโดนศอกขวาครับเอาจริงๆถ้าในมุมมองอ่ะมันแล้วแต่ดุลยพินิจของกรรมการแต่ในรูปแบบที่ผมเป็นคนชกอ่ะโดนซึ่งในจังหวะนั้นอ่ะถ้าถามว่าผมผลักผมไม่ได้ผลักครับมันโดนเพราะว่าในจังหวะที่รถถังเขาล้มไปเงี้ยก็คือในตัวมันก็ยังยืนจ้องเขาอยู่แต่ว่าในมันเป็นจังหวะที่ผมแทงจังหวะที่แทงไปแล้วแบบเหมือนแบบโดนปลายเท้าอะไรด้วยก็ทำให้เหมือนเขาสะดุ้งอะไรเงี้ยแต่จริงถ้าถามว่าโดนไหมโดนครับโดนมีอะไรจะเสียแล้วครับรถถังโดนนับยก2ครับยกนี้ต้องลุยให้ได้ครับอย่างน้อยก็ต้องเอามาให้ได้สัก1นับคืนมาครับโอ้นี่ใส่สุดพลังนะครับผลักออกก็ศอกขวาตามครับตีเข่าซ้ายได้ครับก็เชื่อว่าใช้พลังเยอะกว่าต่อยกับต่างชาติแหละครับทั้งคู่ครับแล้วหมดยกครับโอ้โหเอาหัวใจไปเลยครับ And now, ladies and gentlemen, after 3 rounds of battle, we turn now to the judges' scorecards. Superland! ทุกคนเขาอยากดูดีแมตช์กันอะไรเงี้ยเพราะว่าก็คือผมทำน้ำหนักไม่ได้แล้วอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยลูกเนี่ยโดนไม่โดนอะไรเงี้ยครับพี่เชื่อไหมมันเขาเถียงกันในโซเชียลไม่พอบางคนเขาเถียงกันแบบเนี่ยอย่างนี้เลยนะคือต่างคนต่างมีคนที่ติดตามเยอะคนที่เชียร์เยอะอย่างเงี้ยครับใช่ครับมันก็เลยแบบเกิดเหตุการณ์ที่แบบมันไม่แฟร์บ้างอะไรบ้างเงี้ยก็เลยแบบมีดราม่าขึ้นมาแต่ตอนนั้นที่ตัวนักกีฬาเองเขาก็จริงครับไม่ได้อะไรกันครับใช่ครับไม่ยังไปเตะบอลด้วยกันอยู่เลยก็เช้ามารถถังก็ยังโทรหาเป็นไงบ้างมาเตะบอลได้ไหมอะไรเงี้ยผมก็เลยบอกกลับไปดูสภาพก่อนใช่ไปเตะบอลเอาจริงๆผมมองถึงเรื่องแบบประสบการณ์การแก้เกมบนเวทีแล้วอย่างหนึ่งคือสตาฟทีมเทรนเนอร์ที่ว่าเราสอนเรามาบอกเรามาเงี้ยแล้วเราเอาตรงนั้นเราไม่สามารถไปทำบนเวทีได้ 100% หรอกครับเราไม่สามารถไปทำได้ 100% แต่เราเอามาแก้คนที่เป็นแชมป์อย่างตัวผมเองก็คือซ้อมให้หนักขึ้นแล้วก็ศึกษาคู่ต่อสู้ให้แบบดีขึ้นให้ละเอียดมากขึ้นอะไรเงี้ยนี่คือตัวผมเลยอย่างเช่นผมไปป้องกันแชมป์ไฟล์ล่าสุดส่วนมากผมก็จะแบบดูเขาก่อนว่าเขาเป็นนักชกสไตล์ไหนอะไรเงี้ยผมก็จะดูผมบอกเลยว่าบนเวทีอ่ะคือสถานการณ์จริงคือการแก้สถานการณ์ของทั้งคู่จริงๆถามว่าคู่ต่อสู้ที่มาชกกับเรามีจุดด้อยไหมไม่มีครับส่วนน้อยมากที่จะมองเห็นแต่ว่าเราก็มองเห็นในรูปแบบของเราว่าจะมีลูกนี้นะที่เขาทำบ่อยแต่พอแบบมาเกิดในเหตุการณ์จริงเขาไม่ทำเลยต้องยอมรับทีมงานเขาเหมือนกันว่านี่คือเขาแก้เรามาเหมือนกันทีมงานเขาก็วางแผนมาดีไอตัวที่เตะขาเราตั้งใจอยู่แล้วแต่ว่าคือเรามีช็อตตรงที่แบบว่าให้เขาออกจังหวะนี้มาเพื่อที่เราจะแบบหาแบบจุดโฟกัสที่จะแบบว่าปิดเกมเขาไม่ได้ครับ Takeru's trying to be more of a counter puncher, but you're saying Mitch that he's got to be first. He's got to go first. You can see Ray, it's already starting to welt up. เอาอย่างผมเลยผมชกมาเยอะผมมีประสบการณ์มาเยอะแต่บางครั้งขึ้นไปบนเวทีเราก็จะมองไม่เห็นนะว่าเราได้เปรียบจุดไหนคือต้องมีเทรนเนอร์ข้างล่างที่จะมองเห็นหมดทำไมเราไม่แยบตรงนี้ทำไมเราไม่เตะทั้งที่เราเตะแล้วมันเข้าแต่เราชกจริงเราไม่รู้นะบางครั้งก่อนซ้อมผมบอกเทรนเนอร์เลยว่าพี่ผมไม่ได้กลัวอย่างอื่นนะแต่สิ่งที่ผมกลัวคือลูกนี้คือลูกที่เนี่ยที่ผมโดนเลยผมก็แบบนิดเดียวแล้วมันรอดมาโดนแบบมือผมก็ยังอยู่แบบประมาณนี้ก็คือรอดมานี่คือสิ่งที่ผมกลัวก่อนชก
grimacing when he's throwing those shots. Double left hooks and body work by Tucker. พอผมรู้แล้วว่าตัวเขาเองก็น่าจะรู้ด้วย เพราะว่าก่อนผมโดนนั้นผมพยายามที่จะฝืนแบบมันจุกตั้งแต่โดนเตะแล้วล่ะอาศัยแบบล่อให้เขาชกหน้าเพราะว่าไม่ให้เขาชกท้อเพราะว่าหน้ามันเปิดเงี้ยแต่ว่าจริงๆแล้วระยะประชิดน้ำหนักมันไม่มีต่อให้แบบว่าจะต่อยแบบน้ำหนักมันไม่มีแรงส่งจากหัวไหล่ Still undisputed one flyweight kickboxing champion of the world, Superland. เมื่อก่อนคนแทบไม่รู้จักเลยนะมวยไทยคนแทบไม่รู้จักส่วนมากจะเป็นฟุตบอลมากกว่าแต่ว่ามวยไทยไม่รู้แต่ว่าพูดถึงตอนนี้ก็ถือว่ามวยก็ถือยกระดับหนึ่งเลยแล้วจริงๆอยากให้เห็นความสำคัญเพราะว่ามวยไทยจริงๆแล้วมันไปไกลมากนะไปไกลถึงอาวุธมวยไทยทุกอย่างอันตรายคำว่ามวยไทยขนาดต่างชาติเขายังอยากมาเรียนกับเราเลยก็ในส่วนของความเป็นมืออาชีพเนี่ยมันก็จะต้องได้รับการสนับสนุนจากหลายๆภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวค่ายมวยนะฮะตัวนักมวยนะครับแล้วก็ตัวโปรโมเตอร์อันนี้ก็คือเป็นตัวหลักๆนะครับที่จะเป็นตัวขับเคลื่อนนะครับในการสร้างความเป็นมืออาชีพนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็ยังมีส่วนประกอบอื่นๆนะครับที่จะช่วยส่งเสริมความเป็นมืออาชีพให้กับบุคคลในวงการกีฬามวยและก็รายการของการแข่งขันกีฬามวยให้มากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับถ้าคิดจะมาต่อยมวยแล้วมันต้องทำให้เต็มที่ไม่ใช่มาครึ่งกลางๆพอจะได้ตังค์แล้วคุณไม่เอาละเสียเวลาเปล่าเพราะฉะนั้นในหันมาต่อยมวยแล้วทุ่มเทให้มันเต็มที่อย่าไปคิดว่าตัวเองไม่เก่งต่อยได้แค่นี้มันต้องมีความพยายามให้มากกว่านี้มันถึงจะต้องเก่งมาเนี่ยมันทุกอย่างมันตามมาหมดไม่ว่าจะเงินทองชื่อเสียงมันตามมาหมดทุกอย่างแล้วเรามีโอกาสทำอะไรได้อีกหลายอย่างสำหรับหนูนะคะหนูเอาครอบครัวตั้งค่ะว่าทุกอย่างหนูทำเพื่อครอบครัวนะเพราะว่ามีคนข้างหลังที่เขารออยู่หนูก็หวังไว้ว่าสักวันหนึ่งครอบครัวหนูต้องสบายเพราะตัวหนูผมไม่เคยทำอะไรเลยนอกจากมวยผมอยู่กับมวยมาตั้งแต่เด็กจนทุกวันนี้ผมก็มีให้พ่อแม่ตอนนี้ก็แบบยิ่งตอนนี้ด้วยก็คือเปลี่ยนชีวิตหมดเลยพ่อแม่อยู่ดีขึ้นพี่น้องก็หมดหนี้จริงๆแล้วในการชกมวยผมอยากทำให้มันดีที่สุดอยากไปถึงเป้าหมายที่ผมวางไว้ตอนนี้ก็ถือว่าผมถึงแล้วตลอดการชกมวยมาผมก็ได้รับหลายรางวัลมาแทบหมดแล้วครับแทบทั้งหมดเลยแล้วก็ผมเข้ามาชกในรายการวันผมก็อยากได้แชมป์ของวันแชมเปี้ยนชิพแชมป์โลกเนี่ยซึ่งผมก็ทำได้แต่ผมก็ยังมีเป้าหมายของผมอีกในกติกามวยไทยในกติกาที่ว่าเป็นความท้าทายใหม่ๆของผมอีกก็มวยมันคือชีวิตครับมวยมันคือชีวิตเพราะว่าเราก็อยู่กับมันมาทั้งชีวิตเราฝึกเราซ้อมเราเหนื่อยเราท้อเราบาดเจ็บเรามีความสุขทุกอย่างมันคือชีวิตเราเลยถามว่ามันเปลี่ยนชีวิตเราไหมมันก็เปลี่ยนตั้งแต่แรกที่เราเลือกที่จะอาชีพที่จะต่อยมวยแล้วครับ